รถผมมีโชค5ตัวนะครับตัวที่1ก็อยู่ทางด้านล้อขวามือตรงหน้าเป็นโชคเดิมๆครับเอามาโหลดทำตัวโหลดนิดนึงนะฮะโหลดประมาณนิ้วนึงใส่ล้อ14ใส่ยางใหญ่ฮะจะอยู่ประมาณนี้นะครับโชคตัวที่2ก็จะเป็นโชคด้านหน้าเช่นเดียวกันก็เป็นโชคเดิมๆนะฮะไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมายก็แค่ทำตัวโหลดโหลดนิ้วหนึ่งโชคตัวที่3และตัวที่4ก็เป็นโชคซ้ายขวานะครับโชคหลังนี่ผมใช้ของ V-Win ครับคู่ละประมาณ 1,800 บาททางโน้นก็มีนะฮะสี่ตัวแล้วนะครับโชคตัวที่5ของผมอยู่ตรงนี้ครับตัวที่5คือโชคตัวนี้เห็นไหมครับนี่โชคตัวที่5เป็นโชคตัวกันเซนะฮะยึดติดกับเผากลางแล้วก็คัสซีด้านบนนะครับเห็นไหมครับนี่คือโชคตัวที่5นะฮะโอเคตัวนี้นี่ช่วยในการทำให้รถเราไม่โค้งด้วยนะครับรถเราไม่เลื้อยด้วยนะฮะจะยึดติดกับคัสซีด้านบนนะครับเราทำขายึดติดคัสซีข้างบนไว้แล้วก็ให้มายึดกับเผากลางตัวนี้ครับแนะนำเลยนะครับถ้ารถใครเซ่ๆเรื่อยๆเนี่ยทำตัวนี้รับรองไม่มีเลื้อยไม่มีเซ่ครับวิ่งนั้นนิ่งมากนะฮะรถผมเป็นรถคอกนะครับเอาไว้สำหรับบรรทุกรับจ้างรถทั่วไปเขาก็จะไม่มีเหมือนผมนะฮะผมให้ดูคันนี้ไม่มีครับคันนี้ก็รถคอกเช่นเดียวกันรับจ้างอาหารทะเลเช่นเดียวกันนะครับดูนะฮะเขาไม่มีเหมือนผมเห็นไหมครับตรงกลางไม่มีโชคเมื่อก่อนคันนี้ก็ใส่โชคไฟนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่แล้วเขาถอดออกนะครับก็ใส่โชคตัวเดียวสายฝาข้างละตัวนะฮะเป็นโชคของ V-Win เช่นเดียวกันตัวนี้น่าจะแพงของผมนิดนึงนะครับลูกยางโชคหลวมหมดแล้วแล้วก็มีบูทนะฮะบูทที่ใส่ตรงเตงนี่ก็สามารถใส่บูทเหล็กได้นะครับเป็นบูทที่อัดจารบีนะฮะจะมีความแข็งแรงและทนทานมากกว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยครับนะโอกาสสึกล้อไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่จะดีฝ่าบูทยางธรรมดานะครับรถผมนี่ใช้บูทยางธรรมดาจะให้ดูครับนี่ครับรถผมก็เป็นบูทยางธรรมดานะบูทยางธรรมดานี่ก็ใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันก็สึกหรอเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนนะนี่ผมเปลี่ยนมาแล้ว1ครั้งนี่คือสไตล์แหนบรถผมชุดรองรับน้ำหนักด้านล่างนะครับแหนบประมาณ6ตัวนะครับเสริมเข้าไปแล้วก็ใส่เพาลอยด้วยเอาลอยนี้ก็ 35,000 บาทช่างนบพองใหญ่เป็นรถรับจ้างที่เอาไว้สำหรับบรรทุกสิ่งของแต่ของผมนี่คือผมบรรทุกอาหารทะเลนะครับรับจ้างวิ่งงานให้กับบริษัทรายได้ก็พออยู่ได้ครับไปแล้วรักนะจุ๊บๆบรรยากาศแถวบ้านผมนี่หูยงดงามมากๆเลยช่วงนี้ช่วงตอนเย็นๆนี่วิวทิวทัศน์นี่สวยงามมากเห็นไหมครับอยู่ติดกับทะเลเลยเรือลำสวยๆล่องเรือมาหารักสักคนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินละดูท้องฟ้าสิสวยงามมากเห็นไหมครับนี่ดูสวยงามไหมฮะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยจังหวัดตราดครับอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดไปแล้วรักนะจุ๊บๆ